ทุกวันนี้มีคนจำนวนมากนิยมเอาหมาหรือแมวไปปล่อยไว้ที่วัดเมื่อปล่อยแล้วบางคนก็รู้สึกสบายใจแต่บางคนก็รู้สึกเป็นตราบาปติดอยู่ในใจจึงถามว่าเมื่อเอาหมาหรือแมวไปปล่อยที่วัดนั้นตกลงได้บุญหรือได้บาปกันแน่ในเรื่องนี้อาตมาภาพมีเกณฑ์วินิจฉัยว่าต้องดู2เรื่อง1ดูเจตนาที่นำไปปล่อยเจตนาก็หมายความว่าเมื่อเรานำเขาไปปล่อยนั้นจะผลักภาระของเราให้เป็นภาระของวัดอันนี้ก็เป็นบาปแต่ถ้าเจตนาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดูแลเขาได้ไม่ดีอยากจะให้เขาได้อยู่ในที่ที่ดีอันนี้ก็เป็นบุญและ2ดูผลลัพธ์หลังจากปล่อยไปแล้วถ้าปล่อยแล้วเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นก็ถือว่าได้บุญแต่ถ้าปล่อยแล้วเขามีชีวิตที่แย่ลงก็ได้บาปกล่าวอีกในหนึ่งว่าในการปล่อยหมาปล่อยแมวนั้นให้ดูเกณฑ์ง่ายๆว่าถ้าปล่อยแล้วสัตว์เหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นถือว่าได้บุญถ้าปล่อยแล้วสัตว์เหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำย่ำแย่ลงก็ถือว่าได้บาป